ครับแล้วมาถึงช่วงของนักสู้ไทยชิงชัยริโอเกมวันนี้นะครับไปติดตามความพร้อมของกีฬาเรือกันเชียงครับสองฝีพายไทยจากเรือกันเชียงที่ผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายในโอลิมปิกเกมส์ลีโอ 2016 ที่บราซิลได้แก่เจ้าเจจารุวัฒน์แสนสุขที่สร้างประวัติศาสตร์ด้วยการเป็นนักกีฬาเรือกันเชียงชายไทยคนแรกที่คว้าตั๋วไปโอลิมปิกได้จากประเภทเรือกันเชียงชาย1 คนพายคู่ขณะที่แพทนาวาตรีหญิงพุทธรักษานีกรีก็สร้างประวัติศาสตร์ด้วยการลงแข่งประเภทเรือกันเชียงหญิง1 คนพายคู่เป็นครั้งที่ 4 บนเวทีแห่งนี้ซึ่งก็ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนแม้ความหวังที่จะขึ้นโพเดียมรับเหรียญรางวัลจะยังดูห่างไกลสำหรับกีฬาชนิดนี้แต่ทั้งคู่ก็ฝึกซ้อมกันอย่างหนักเพื่อทำผลงานให้ดีที่สุดในฐานะตัวแทนทีมชาติไทยโดยตั้งเป้าหมายที่จะชนะใจตนเองพยายามฝึกซ้อมเพื่อให้ตัวเองพัฒนาเพื่อที่จะไปบี้กับคู่แข่งที่สถิติใกล้เคียงกับเราครับช่วยในระดับหนึ่งครับว่าเรื่องกำลังใจก็สำคัญสำหรับผมเหมือนกันเพราะว่าเป็นปีแรกก็ต้องสร้างความมั่นใจให้ตัวเองด้วยช่วงโค้งสุดท้ายละก็เลยไม่เกียรติที่จะเข้าร่วมแข่งขันก็คิดว่าตรงนี้สภาพร่างกายก็เต็มที่ค่ะในด้านความแข็งแกร่งก็ถือว่าคิดว่าเป้าหมายของแพทก็คือทำให้ดีที่สุดเต็มที่ของเราแล้วก็พยายามทำลายสถิติของตัวเองทางด้านของริต้าแฮนเดสนะคะผู้ฝึกสอนชาวเยอรมนีเผยว่าพยายามเสริมสร้างเรื่องของทักษะให้ดีขึ้นเพื่อให้นักกีฬานั้นได้ก้าวข้ามผ่านไปอีกขั้นโดยเฉพาะเรื่องของเทคนิคส่วนคู่แข่งที่น่ากลัวก็คือประเทศมหาอำนาจจากทุกทวีปแม้จะเป็นงานยากในการคว้าเหรียญกลับมาให้คนไทยได้ชื่นชมแต่กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนอกจากครอบครัวของสองฝีพายคนเก่งนี้แล้วก็ยังต้องมาจากคนไทยทั้งประเทศอีกด้วยค่ะเรียกว่าคนไทยคนหนึ่งนะคะร่วมกันส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาประเทศไทยทุกๆคนค่ะที่จะไปแข่งที่โอลิมปิกนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นกีฬาประเภทใดๆก็ตามค่ะก็ขอให้สู้ๆแล้วกันนะคะแล้วก็พกกำลังใจของคนไทยทั้งประเทศไปร่วมด้วยแล้วกันนะคะก็ร่วมส่งเชียร์ค่ะFazer acontecer, lutar e conquistar, não tenho a fé pra